สวัสดีค่ะวันนี้จะพาชมไอคอนสยามชั้น 6 น้ำตกแสงสีสุดสวยงามน้ำตกที่หล่นมาจากด้านบนมองดูเหมือนหล่นมาจากจานบินน้ำตกนี้มีความสูง 17 เมตรมีตัวอักษรคำว่าไอคอนสยามร่วงหล่นมาจากน้ำตกด้วยค่ะและเลข 9 ไทยลวดลายสีสันสวยงามตระการตาที่หล่นลงมากับน้ำตก